สมัยราชวงศ์หยวนพจน์ 1814 ถึง 1911 มีนักเดินทางชาวตะวันตกชื่อ มาโคโปโล เดินรอนแรมจากเวนิสมาถึงต้าตู ปักกิ่ง รับใช้ราชสำนักมองโกลหลายปีภายหลังเดินทางไปส่งเจ้าหญิงมองโกลที่อิหร่านแล้วกลับเวนิสบ้านเกิดโดยทางเรือ เขาได้บันทึกชื่อแว่นแคว้นต่างๆตามรายทาง มีชื่อประเทศหนึ่งบันทึกเอาไว้ว่า LOCACH อันหมายถึงละโวนั่นเอง มาโคโปโลได้กล่าวถึงสภาพของเมืองละโวสมัยนั้นอย่างละเอียดไว้ว่า ชาวบ้านนับถือศาสนาพุทธ และมีภาษาพิเศษของเขาปกครองโดยกษัตริย์ของเขาเอง กษัตริย์ของเขาไม่ยอมส่งจิ้มก้องส่งเครื่องบรรณาการกับประเทศใดประเทศหนึ่ง ลักษณะภูมิประเทศมีสภาพป้องกันการรุกรานจากข้าศึกได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นไม่มีศัตรูใดกล้ามาโจมตี ถ้าหากอาณาจักรนี้โจมตีง่ายกุบไลข่านอาจจะเอาแผ่นดินนี้เป็นอาณาเขตของพระองค์อย่างไม่ลังเล ในการตัดสินใจสิ่งของสำคัญที่มีอยู่ในอาณาจักรนี้คือไม้ฝาง มีทองมากจนเหลือเชื่อได้มีช้าง ไม่ว่าจะใช้สุนัขหรือนกไปล่าสัตว์ก็สามารถล่าสัตว์ได้อย่างมากมาย หินโมราที่ได้จากอาณาจักรนี้มีประกายงดงามแวววาวสวยงามมาก ดังที่ได้กล่าวมาแล้วจึงใช้หินโมรานี้แทนเงินตรากับต่างประเทศ อาณาจักรนี้มีภูเขาต่ำๆสูงๆและไม่ได้ปลูกต้นไม้ คนภายนอกไปท่องเที่ยวน้อยกษัตริย์ปกครองห้ามปรามบุคคลที่มาจากภายนอกเพราะไม่อยากให้ชาวต่างชาติรู้เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองและความลับของอาณาจักรนี้ จากนั้นมาโคโปโลยังได้เขียนบันทึกไว้ว่าชนถิ่นนี้เรียกว่าสยาม หรือสยามทำให้ชาวยุโรปทราบเรื่องราวของเอเชียกระตุ้นให้เดินทางมาค้าขายและประกาศศาสนาในอนาคต หลังจากการเดินทางของมาโคโปโลไม่นานชาวจีนในสมัยราชวงศ์เหวียนชื่อวังใต้วนได้เขียนหนังสือเรื่องเต่าอีจื้อลิ่วในปีพ.ศ. 1892 ในบทละโวว่าภูเขามีลักษณะเหมือนกำแพงเมืองหินผาสีขาวสูงตระหง่านสภาพพื้นดินเป็นที่ราบกว้างใหญ่ไพศาลอุดมด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารชาวเสียนต้องพึ่งพาอาศัยภูมิอากาศอบอุ่นตลอดปีดุจฤดูใบไม้ผลิประชาชนมีนิสัยห้าวหาญบึกบึนทั้งชายและหญิงนิยมกล้าวผมมวยพกศีรษะด้วยผ้าสีขาวสวมเสื้อยาวมีเจ้าแผ่นดินของเขาตามกฎระเบียบใช้เบี้ยแทนเงินตราเป็นการทั่วไปเบี้ยจำนวน 10,000 เทียบมูลค่าเท่ากับธนบัตรจงทงเงินตราของราชวงศ์เหวียนจำนวน 24 ตำลึงเป็นรองกฤษณาเฉินเชียงซึ่งทิ้งน้ำจมนอกจากนั้นยังมีไม้ฝางนอแรดงาช้างขนนกกระเตนสีพึ่งส่วนสินค้าที่ใช้แทนเงินได้แก่เครื่องปั้นดินเผาผ้าพิมพ์สีมีลวดลายทองดีบุกผลหมากไหหลำและเบี้ยเดิมนั้นตั้งธงกันว่าเสียนหรือกลุ่มชาวสยามที่เคยไปกรุงจีนคือสุโขทัยความเข้าใจทางประวัติศาสตร์จึงคลาดเคลื่อนต่อมานักประวัติศาสตร์หลายท่านแสดงความไม่แน่ใจโดยเฉพาะจากงานวิจัยของสืบแสงพรหมบุญให้เหตุผลว่าผู้รู้ภาษาจีนแปลเอกสารจีนผิดพลาดเพราะในความจริงแล้วพ่อขุนรามคำแหงไม่เคยไปเมืองจีนเลยด้วยเหตุนี้รายละเอียดที่เป็นของสุพรรณภูมิจึงไปเป็นของสุโขทัยเสียทั้งหมดแม้กระนั้นก็ยังมีผู้คนอีกไม่น้อยที่สนใจในประวัติศาสตร์ชาติไทยใครรู้ว่าอาณาจักรเก่าแก่นี้เป็นที่ใดกันแน่เสียนมีหลายกลุ่มหลักๆก็สุพรรณบุรีเพชรบุรีและนครศรีธรรมราชแต่ถ้าหากยึดหลักเสียนกลุ่มที่รวมกับหลอหูนั่นคือสุพรรณบุรีสำหรับสุโขทัยนั้นในบันทึกของจีนสมัยราชวงศ์ชิงเรียกซอเซกอไก่กอไก่ไม้ตรีออ่างต่อเต่าท้ายซึ่งคือความหมายของสุโขทัยตรงตัวสยามไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับขุนบรมแห่งเมืองแถนเลยแม้แต่น้อยหลายคนเชื่อนิทานปรำปราของเหล่านี้อย่างเป็นจริงเป็นจังซึ่งในจารึกจามป่าพ.ศ. 1776ได้จารึกเขียนแยกชาวสยามออกจากชาวลาวไว้อย่างชัดเจนอีกด้วยสำหรับเขมร
นั้นในพงศาวดารของนักองค์เอง บอกเอาไว้ว่าบรรพบุรุษของตนคือกระซอกประแอมพระเจ้าแตงหวานแต่พงศาวดารของกรุงศรีอยุธยาเช่นคู่มือทูตตอบบอกเอาไว้ว่าบรรพบุรุษของพระเจ้ากรุงสยามคือพระเจ้าปทุมสุริวงศ์พระเจ้าสุริยวรรณที่หนึ่งผู้สืบเชื้อสายราชวงศ์ไสเลนแห่งศรีวิชัยบันทึกของสมเด็จพระนารายณ์ที่ไปบอกเล่าถึงความเป็นมาของสายวงศ์พระองค์ต่อพระเจ้าหลุยที่14ณกรุงปารีสพุทธศตวรรษที่22ว่าสืบเชื้อสายมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่13ปฐมสุริยวงศ์พระเจ้าโสวโรมันผู้สร้างเมืองศรียโสธรปุระนครวัดนครธมสืบมาถึงพุทธศตวรรษที่17พระพนมทะเลสีครองเมืองสุโขทัยและผู้สร้างเมืองพริพรีเพชรบุรีสืบมาถึงพระเจ้าอู่ทองสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งผู้สถาปนากรุงเทพมหานครบวรทวดีศรีอยุธยาพุทธศตวรรษที่18สืบวงต่อมาถึงสมัยพระองค์สมเด็จพระนารายณ์ลำดับที่25ผู้ปกครองอาณาจักรอยุธยาและเป็นลำดับที่52ของปฐมสุริยวงศ์รวมสิริอายุกลุ่มวงนี้934ปีอายุของพระองค์52ปีครองราชย์มา27ปีแล้วพุทธศักราช2228บันทึกนี้อยู่ที่กรุงปารีส M854 FF 721-727หอจดหมายเหตุของคณะบาทหลวงมิเชลส์เทรนเจอรีเดอปารีส M854 FF 721-727รูปคำเป็นอักษรโรมันสุริยวงศ์คือขอมสยามผู้สร้างและปกครองกรุงสุโขทัยก่อนที่ราชวงศ์ศรีนาวนำถุมไตเลืองไทยกลวงจะร่วมมือกันยึดอำนาจกรุงสุโขทัยจากขอมสยามแคว้นละโวสุริยวงศ์กษัตริย์ขอมในสุริยวงศ์ที่ปกครองกรุงสุโขทัยตอนต้นที่ปรากฏหลักฐานคือพระพนมทะเลสีมเหสารราชบพิตรพระพนมทะเลสีครองกรุงสุโขทัยแล้วเสด็จไปสร้างเมืองเพชรบุรีภายหลังเมืองพริพรีหนังสือชินการมาลีปกรณ์อันเป็นวิทยานิพนธ์ทางประวัติพุทธศาสนาในล้านนาที่สำคัญเรื่องหนึ่งซึ่งภิกษุรัตนปัญญาแต่งขึ้นเป็นภาษาบาลีเมื่อพุทธศักราช2059ก็ได้กล่าวชัดเจนว่าในยุคพุทธศักราช1700ถึง1800นั้นสยามเทสะคือบริเวณตั้งแต่สุโขทัยลงไปในคำนำลักษณะพระธรรมศาสตร์ของกฎหมายตราสามดวงซึ่งรัชกาลที่1ได้ให้รวบรวมสสางเมื่อพุทธศักราช2347นั้นเรียกเมืองไทยทั้งหมดว่าสยามประเทศในภาคบาลีใช้3เทสสามเทสและเรียกภาษาไทยว่าสยามภาษาในภาคบาลีใช้3ภาษาสามภาษาน่าแปลกที่นักองค์เองไม่พูดถึงบรรพบุรุษเขมรอันยิ่งใหญ่ที่มักมีพระนามลงท้ายด้วยวรมันแต่กลับเป็นสยามเสียเองที่กล่าวถึงแทนเขมรโบราณอันยิ่งใหญ่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับศรีวิชัยเพราะนครวัดของเขมรได้รับอิทธิพลศิลปกรรมจากศรีวิชัยไปเต็มๆและผู้สืบสายเลือดราชวงศ์ไสเลนศรีวิชัยล่าสุดในยุคนั้นคือพระเจ้าอู่ทองแห่งอาณาจักรละโวขอบคุณที่รับชมและติดตามขอบคุณที่ร่วมกันแสดงความคิดและแลกเปลี่ยนข้อมูล